ผู้ชมครับตอนนี้มีหนึ่งปัญหาแล้วก็เป็นความท้าทายอย่างมากนะครับที่เกิดขึ้นกับสัตว์น้ำในบ้านเราจำนวนสัตว์น้ำเนี่ยมันลดลงไปเยอะมากเลยนะครับเมื่อไปดูแหล่งน้ำตามธรรมชาติต่างๆนะครับทั้งท้องทะเลแล้วก็แม่น้ำลำคลองถามว่าเพราะอะไรครับนั่นก็เป็นเพราะว่าคนอย่างพวกเราเนี่ยแหละครับไปจับแบบไม่บรรยะบรรยังเลยนะครับนั่นจึงเป็นที่มาของการออกมาตรการจากทางด้านของกรมประมงนะครับที่มีการตรวจเข้มสำหรับการจับปลาในฤดูการวางไข่ครับเพื่อช่วยให้ปลาในแม่น้ำลำคลองรวมไปถึงท้องทะเลเนี่ยนะครับเขาสามารถขยายพันธุ์ได้ในช่วงฤดูกาลของเขานะครับแล้วก็จะทำให้พี่น้องเกษตรกรนั้นมีรายได้ที่มั่นคงครับเจ้าหน้าที่กรมประมงจังหวัดราชบุรีได้พาทีมงานลงพื้นที่สำรวจการทำประมงของชาวบ้านริมคลองบาง200อำเภอโพธารามตั้งแต่ปลายเดือนพฤษภาคมเพื่อประชาสัมพันธ์ให้ชาวประมงรับทราบถึงมาตรการในการกำหนดพื้นที่และระยะเวลาฤดูสัตว์น้ำจืดวางไข่ตลอดจนแนวปฏิบัติของเครื่องมือที่ใช้จับปลาเพื่อไม่ให้ทำผิดกฎหมายนับตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนเป็นต้นมากรมประมงได้เพิ่มความเข้มงวดตรวจจับผู้ลักลอบจับปลาที่ใช้เครื่องมือผิดกฎหมายซึ่งมีเครือข่ายชาวบ้านคอยแจ้งเบาะแสและสืบหาข้อมูลก่อนซุ่มจับกลุ่มเราก็จะใช้มาตรการในการป้องปรามก่อนนะครับคือใช้มาตรการประชาสัมพันธ์นะครับครั้งแรกเนี่ยกรมก็จะประกาศมาให้แต่ละจังหวัดทุกจังหวัดนะในทุกเขตนะครับทำการประชาสัมพันธ์ซึ่งทางสำนักงานประมงจังหวัดราชบุรีเราก็ทำการประชาสัมพันธ์โดยการผ่านสื่อวิทยุสื่อหนังสือพิมพ์นะครับในพื้นที่นะครับแล้วก็เสียงตามสายโดยเราจะผ่านทางประมงอำเภอผ่านทางอบตนะครับจะทำหนังสือเวียนไปแล้วเขาก็จะประกาศให้ตามเสียงตามสายอะไรพวกนี้ชาวบ้านก็จะรับทราบมาตรการต่อจากนั้นนะครับในทุกเดือนเนี่ยเราก็จะประสานกับหน่วยป้องกันและปราบปรามประมงภาคตะวันตกที่จังหวัดกาญจนบุรีส่งเรือออกมานะครับร่วมกับประมงอำเภอแล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหารจัดการของสำนักงานประมงจังหวัดนะลงพื้นที่นะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเราจะมีเบาะแสนะฮะจะมีการแจ้งจากประชาชนนะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยประชาชนเขาก็จะรู้ว่าฤดูนี้เป็นฤดูวางไข่ปลาวางไข่หลังจากใช้มาตรการนี้ต่อเนื่องมาหลายปีได้ปรากฏผลให้เห็นชัดเจนว่าทำให้ปลาในแม่น้ำลำคลองมีจำนวนเพิ่มขึ้นจึงขอความร่วมมือจากชาวประมงให้ปฏิบัติตามเพียงแค่3 เดือนก็จะทำให้มีแหล่งอาหารและประกอบอาชีพได้ชาวบ้านที่จับปลาใช้เป็นอาหารบริโภคนะครับก็ขอให้ช่วยกันอนุรักษ์นะครับปลาในช่วงฤดูปลาวางไข่นะครับซึ่งปีหนึ่งเนี่ยก็เป็นช่วงสั้นๆนะครับแค่3 เดือนอีก9 เดือนเนี่ยท่านสามารถจับปลาได้เป็นปกติยกเว้นเครื่องมือต้องห้ามนะอย่างเช่นไฟฟ้าช็อตยาเบื่อรอบพับที่เราเรียกว่าไอ้โง่อะไรพวกนี้โพงพางอะไรพวกนี้เราห้ามทั้งปีนะครับซึ่งเป็นเครื่องมือทำลายล้างเนี่ยเราก็จะห้ามส่วนเครื่องมืออื่นๆที่เราไม่ห้ามเนี่ยไอ้9 เดือนเนี่ยท่านทำได้แต่ส่วน3 เดือนเนี่ยขอให้ช่วยกันอนุรักษ์นะครับเพื่อที่ทรัพยากรสัตว์น้ำของเราเนี่ยจะได้มีออกลูกออกหลานนะครับเพิ่มขยายพันธุ์ให้พวกเราได้ใช้กันทั้งปีนะครับคาดกันว่าหากมีการใช้มาตรการนี้อย่างต่อเนื่องและชาวประมงร่วมมือปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดจะช่วยฟื้นฟูและรักษาทรัพยากรสัตว์น้ำจืดให้มีใช้ได้อย่างยั่งยืนไปถึงลูกหลานต่อไปในอนาคตอันนี้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับเรายังมีรายละเอียดเพิ่มเติมถึงมาตรการในการที่จะช่วยอนุรักษ์ทรัพยากรทางธรรมชาติโดยเฉพาะสัตว์น้ำนะครับมาดูพันธุ์เพิ่มเติมเลยนะครับในช่วงนี้นะครับสำหรับคนทำประมงน้ำจืดเนี่ยเขาเรียกกันว่าฤดูน้ำแดงครับซึ่งก็คือช่วงเวลาที่น้ำในแม่น้ำลำคลองนั้นเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับจากปริมาณน้ำฝนที่ตกหนักชะล้างหน้าดินแล้วก็พัดพาตะกอนธาตุอาหารต่างๆเนี่ยนะฮะลงสู่แหล่งน้ำก็เลยทำให้น้ำนั้นกลายเป็นสีแดงอย่างที่เห็นอยู่นะครับ
แล้วก็เป็นปัจจัยที่กระตุ้นให้สัตว์น้ำนั้นผสมพันธุ์วางไข่และตัวอ่อนมันก็จะเจริญเติบโตครับซึ่งทางกรมประมงนั้นก็จะออกมาตรการออกมาบังคับใช้แต่สำหรับปีนี้ฝนตกช้าครับก็เลยทำให้การเริ่มต้นมาตรการนั้นขยับจากช่วงวันที่ 15 พฤษภาคมเนี่ยนะฮะกลายเป็นวันที่ 1 มิถุนายนแล้วก็จะไปสิ้นสุดตอนช่วงหมดฤดูฝนก็จะไล่กันไปตามช่วงเวลานะครับในระยะนี้เนี่ยชาวประมงนั้นก็ยังคงทำประมงได้อยู่นะครับแต่ว่าจะห้ามใช้เครื่องมือที่ผิดกฎหมายและวิธีการทำประมงที่มีลักษณะทำลายล้างทุกชนิดเลยแหละครับเช่นอะไรบ้างเช่นโพงพางลอบอวนทุกประเภทรวมไปถึงการใช้ไฟฟ้าช็อตนะฮะหรือว่าวัตถุระเบิดอันนี้ห้ามเด็ดขาดเลยนะครับส่วนเครื่องมือที่ใช้ได้นั้นแต่ว่าจะต้องมีเงื่อนไขบ้างนะครับอย่างเช่นเบ็ด1ตัวสวิงหรือตะแกรงนะครับที่มีขนาดปากกว้างไม่เกิน2 เมตรแหความลึกไม่เกิน3 เมตรและก็ต้องเป็นการจับสัตว์น้ำในแหล่งน้ำปิดไม่ติดต่อกับแม่น้ำลำธารสาธารณะนะครับถ้าหากว่าฝ่าฝืนมีโทษด้วยนะครับมีโทษปรับ 5,000 ถึง 50,000 บาทหรือว่าปรับ 5 เท่าของมูลค่าสัตว์น้ำที่จับได้แล้วแต่จำนวนใดสูงกว่านะครับคราวนี้มาดูเรื่องของพื้นที่และระยะเวลาที่กำหนดตามมาตรการนี้คือทำประมงได้นะครับแต่ว่าต้องใช้เครื่องมือตามที่บอกไปแบ่งออกเป็น3ช่วงครับช่วงที่1เริ่มมาตั้งแต่วันที่1มิถุนายนต่อเนื่องกันไปเลยนะครับจนถึงวันที่31สิงหาคมมีด้วยกัน40จังหวัดในภาคเหนือเช่นที่เชียงรายเชียงใหม่ส่วนภาคอีสานนะครับก็มีทั้งบุรีรัมย์มหาสารคามอุดรธานีตลอดจนภาคใต้อย่างเช่นประจวบคีรีขันธ์ภูเก็ตไล่ลงไปเลยครับจนถึงจังหวัดพัทลุงรวมไปถึงพื้นที่ทะเลสาบสงขลาตอนบนและตอนล่างครับถัดมาครับมาดูช่วงที่2กันสำหรับช่วงที่2นั้นนับตั้งแต่วันที่1กรกฎาคมที่ผ่านมาครับไปจนถึงวันที่30กันยายนจำนวนทั้งสิ้น33จังหวัดครับส่วนใหญ่นั้นอยู่ในพื้นที่ภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกเช่นอะไรบ้างนะครับเช่นจังหวัดกำแพงเพชรพิษณุโลกนครสวรรค์ไล่ลงมาเลยนะครับจนถึงสมุทรปราการฉะเชิงเทราปราจีนบุรีรวมถึงกรุงเทพมหานครด้วยนะครับส่วนช่วงที่3จะเริ่มตั้งแต่วันที่1ตุลาคมไปจนถึงช่วงสิ้นปีก็คือ31ธันวาคมก็จะมีผลบังคับใช้นะครับใน4จังหวัดภาคใต้นะครับเช่นนราธิวาสปัตตานียะลารวมไปถึงสงขลาด้วยนะครับซึ่งก็รวมไปถึงพื้นที่ทะเลสาบสงขลาตอนล่างด้วยนะครับมาตรการคุมเข้มทั้งหมดนี้เนี่ยก็เพื่อเป็นการลดการทำลายล้างทรัพยากรสัตว์น้ำนะครับซึ่งก็ถามว่าช่วยได้ไหมจริงๆช่วยได้นะครับแต่ว่าเป็นการแก้ไขปัญหาที่ปลายเหตุสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือพวกเรานี่แหละครับคนที่เป็นผู้บริโภคนั้นจะต้องมีจิตสำนึกรวมไปถึงพี่น้องเกษตรกรเราต้องร่วมด้วยช่วยกันนะครับจับสัตว์น้ำแต่พอดีนะครับก็จะทำให้ประชาชนคนไทยนั้นมีสัตว์น้ำเอาไว้ทานได้ในระยะยาวเลยนะครับเอาละครับสำหรับครั้งหน้าเกษตรมั่งคั่งประเทศไทยยั่งยืนนั้นจะพาคุณผู้ชมนั้นมาติดตามเรื่องนี้กันเลยนะครับเรื่องของกรมชลประทานที่ได้มีการเตรียมวางแผนรับมือในช่วงฤดูน้ำหลากเพื่อให้พื้นที่ทำการเกษตรและเกษตรกรนั้นเสียหายน้อยที่สุดครับรอติดตามชมได้นะครับในช่วงเกษตรมั่งคั่งประเทศไทยยั่งยืนครั้งต่อไปครับ